องค์พระประถมเจดีย์นั้นขึ้นว่าเป็นเจดีย์ที่สูงและใหญ่ที่สุดในประเทศไทยมีประวัติเก่าแก่อันยาวนานและเป็นที่เคารพนับถือของผู้คนนับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันไม่พบแน่ชัดว่าผู้ใดเป็นผู้สร้างแต่ก็มีตำนานเล่าถึงเรื่องการสร้างองค์พระประถมเจดีย์โดยเอ่ยถึงชื่อของพระยากงและพระยาพานเอาไว้คลิปนี้เล่าประวัติจะมาเล่าถึงตำนานการสร้างองค์พระประถมเจดีย์ให้ทุกคนฟังกันค่ะในครั้งอดีตการนานมาแล้วมีพระราชาพระองค์หนึ่งที่ชื่อว่าพระยากงปกครองบ้านเมืองด้วยความเป็นธรรมและบ้านเมืองนั้นก็เจริญรุ่งเรืองเป็นอันมากพระยากงมีมเหสีพระองค์หนึ่งซึ่งต่อมาได้ทรงพระครรภ์พระยากงจึงให้โหรหลวงมาทำนายดวงชะตาของบุตรที่อยู่ในครรภ์และโหรหลวงก็ได้ทูลว่าบุตรของพระองค์ที่อยู่ในครรภ์นั้นเป็นพระโอรสเมื่อได้ฟังว่าจะมีพระโอรสก็ทำให้พระยากงดีพระทัยเป็นอันมากทว่าคำทำนายต่อมาของโหรหลวงนั้นก็ทำให้ทั้งพระยากงและพระมเหสีรู้สึกเสียพระทัยเป็นอันมากเช่นกันเพราะโหรหลวงได้ทำนายต่อว่าพระโอรสของพระองค์นั้นเมื่อเติบโตขึ้นจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่เก่งกาจมีความสามารถและไม่มีผู้ใดเทียบเทียมแต่พระโอรสจะทรงสังหารพระองค์ด้วยเช่นเดียวกันพระยากงแทบไม่อยากเชื่อว่าจะได้ยินคำทำนายเช่นนั้นแม้จะเสียพระทัยที่ได้ยินคำทำนายแต่พระยากงกับพระมเหสีก็ยังมีความหวังเพราะคิดว่าบางทีทั้งสองอาจจะได้พระธิดาก็เป็นได้ทั้งสองจึงรอจนกว่าจะถึงเวลาประสูติเมื่อครรภ์ของพระมเหสีครบกำหนดและประสูติออกมานั้นตามธรรมเนียมแล้วลูกของกษัตริย์จะต้องใช้พานทองมารองเอาไว้และนางสนมกลับถือพานพลาดทำให้ขอบพานกระแทกเข้ากับพระพักตร์ของพระโอรสน้อยทำให้พระนราชหรือหน้าผากของพระโอรสมีรอยกระแทกของขอบพานข่าวเรื่องพระมเหสีให้พระสูติการเป็นพระโอรสรู้ถึงพระยากงก็เป็นอันว่าคำทำนายของโหรหลวงนั้นมีความเป็นจริงสูงพระยากงเกิดความหวาดระแวงในเรื่องของคำทำนายของโหรหลวงจึงได้สั่งให้ทหารนำพระโอรสน้อยไปฆ่าทิ้งเสียเมื่อเหล่าทหารได้รับคำสั่งจากพระยากงก็ไม่มีใครกล้าขัดคำสั่งแม้จะสงสารทารกน้อยมากจึงได้ไปรับตัวทารกน้อยมาจากห้องบรรทมของพระมเหสีที่ร้องไห้ปิ่มจะขาดใจเมื่อรู้ถึงชะตากรรมของพระโอรสเมื่อรับตัวพระโอรสองค์น้อยมาแล้วทหารกลับไม่กล้าฆ่าเด็กทารกแบเบาะจึงได้ใส่พานแล้ววางทิ้งเอาไว้ในป่ารกร้างแล้วพากันกลับเข้าพระราชวังเพื่อรายงานให้พระยากงทราบว่าได้นำพระโอรสไปฆ่าทิ้งเรียบร้อยแล้วพระยากงก็วางใจว่าตนเองคงจะไม่โดนโอรสฆ่าในอนาคตเป็นแน่กล่าวถึงนางหอมหญิงสาวโสดที่ไม่มีครอบครัวนางเลี้ยงชีพด้วยการเลี้ยงเป็ดจำนวนมากจนกองขี้เป็ดนั้นพอกพูนขึ้นเป็นโคกชาวบ้านพากันเรียกบริเวณนั้นว่าโคกยายหอมหรือเนินยายหอมในวันที่พระโอรสองค์น้อยถูกนำมาทิ้งไว้นางหอมได้ผ่านมาเห็นทารกน้อยนอนร้องไห้จ้าอยู่ในพานกลางที่รกร้างนางหอมจึงรีบเข้าไปดูเด็กแล้วก็ยิ่งสงสัยเพราะได้เห็นว่าเด็กอยู่ในพานที่เป็นพานทองเสียด้วยนางหอมจึงพาเด็กกลับบ้านไปเลี้ยงและตั้งชื่อให้ว่าพานจากการที่พบเด็กถูกวางในพานทองนั่นเองและการที่เด็กน้อยนอนอยู่ในพานทองนางหอมจึงพอจะรู้ว่าเด็กคนนี้ไม่ใช่คนธรรมดาแต่ก็ไม่เคยบอกความจริงเรื่องนี้ให้แก่พานได้รู้เมื่อพานโตขึ้นและพอดูแลตัวเองได้นางหอมก็ได้พาพานไปฝากให้ร่ำเรียนวิชากับวัดดังในแถบนั้นการเวลาผ่านไปเมื่อพานเติบโตเป็นหนุ่มเขาเป็นชายหนุ่มที่หน้าตาดี
รูปร่างสูงสง่ามีเพื่อนฝูงที่รักมากมายและมีวิชาความรู้ที่เก่งกล้าเขากับเพื่อนพากันออกเดินทางหมายไปเสี่ยงโชคเอาข้างหน้าเมื่อไปถึงเมืองใหญ่ทางทิศเหนือพรานจึงคิดอยากจะเข้าไปเป็นทหารของเมืองนั้นกษัตริย์ของเมืองได้รับพรานเอาไว้เพราะเห็นว่าเป็นคนที่มีหน่วยก้านดีหน้าตาผิวพรรณดีบ่งบอกได้ว่าไม่ใช่หนุ่มชาวบ้านธรรมดาเป็นแน่กษัตริย์จึงคิดว่าหากส่งเสริมให้พรานได้เข้ามาเป็นข้าราชบริพารพรานจะต้องสร้างคุณงามความดีให้กับบ้านเมืองได้อย่างไม่ต้องสงสัยและก็เป็นจริงอย่างที่กษัตริย์คาดการไว้เพราะพรานเป็นทหารที่มีฝีมือไม่ว่าจะส่งไปรบที่ใดก็ชนะทุกครั้งทำให้มีเมืองเล็กเมืองน้อยกลายมาเป็นเมืองขึ้นมากมายเหลือก็แต่เมืองของพระยากงที่เจริญรุ่งเรืองและมีกองกำลังทหารที่กล้าแข็งเรียกได้ว่าเจริญแข่งกับเมืองของพระองค์เลยก็ว่าได้และแล้วกษัตริย์แห่งเมืองเหนือก็ทรงมีดำริสั่งให้ไปจัดการตีเมืองของพระยากงเสียก่อนที่จะโดนตีเมืองเสียเองพรานได้รับคำสั่งนั้นจึงได้นำกองกำลังทหารเดินทางมายังเมืองของพระยากงแล้วเข้ามาล้อมเมืองเอาไว้หมายจะตีเมืองของพระยากงให้ย่อยยับฝ่ายพระยากงพอรู้ว่ามีกำลังจากเมืองทางเหนือมาล้อมเมืองเอาไว้เพื่อหมายจะตีเมืองของพระองค์พระองค์ก็มิได้หวั่นเกรงแล้วสั่งให้กองกำลังทหารออกไปเตรียมสู้รบกับทัพของศัตรูทว่าก่อนจะออกไปรบก็เกิดเหตุเขาลางไม่ดีต่างๆนานาเป็นการบ่งบอกว่าการรบทัพจับศึกในครานี้พระยากงจะพ่ายแพ้ให้กับทหารจากเมืองทางเหนืออย่างแน่นอนและก็เป็นจริงดังที่คาดไว้เมื่อทั้งสองเข้าสู้รบดาบของพระยากงนั้นได้ฟันถูกหมวกของพรานจนบิ่นไปและเผยให้เห็นรอยแผลเป็นรูปขอบพานที่หน้าผากของเขาเวลานั้นพระยากงได้ประจักษ์แก่ใจแล้วว่านี่คือสิ่งที่โหนหลวงได้เคยกราบทูลเอาไว้นั่นก็คือเวลาที่ลูกจะมาฆ่าพ่อตามคำทำนายพระยากงสู้พรานไม่ได้และถูกฆ่าตายในสนามรบโดยฝีมือของพรานนั่นเองและเมื่อพระยากงพ่ายแพ้ไพรพลกำลังทหารต่างยอมรับความพ่ายแพ้นั้นแต่โดยดีอันว่าธรรมเนียมการศึกแต่โบราณนั้นทรัพย์สมบัติต่างๆสนมนางในหรือแม้แต่มเหสีผู้เป็นชายาของฝ่ายที่พ่ายแพ้ย่อมตกเป็นสมบัติของผู้ชนะทุกอย่างโดยชอบธรรมดังนั้นหลังจากพระยากงสิ้นชีวิตลงในสนามรบพรานก็ถือสิทธิทุกอย่างที่เคยเป็นของพระยากงเริ่มตั้งแต่ตั้งตนเป็นเจ้าครองเมืองในนามของพระยาพานจากนั้นก็ได้เข้าไปที่ห้องบรรทมส่วนตัวของมเหสีพระยากงฝ่ายเทวดาเห็นท่าว่าจะไม่ดีและเกรงว่าพระยาพานจะไปล่วงเกินในทางชู้สาวกับผู้เป็นมารดาของตนเองจึงเนรมิตตนลงมาเป็นแมวแม่ลูกอ่อนให้นมลูกอยู่ที่หน้าประตูห้องบรรทมมเหสีนั่นเองพระยาพานเดินเข้ามาในห้องบรรทมเมื่อเห็นแมวแม่ลูกนอนขวางทางอยู่ก็ไม่ได้สนใจเดินก้าวข้ามไปเสียเจ้าแมวตัวลูกจึงได้เอ่ยออกมาเป็นภาษาคนเมื่อพระยาพานได้ยินว่าแมวพูดได้ก็หยุดเดินทันทีด้วยความตกใจแล้วหันมามองแมวสองตัวแม่ลูกฝ่ายแมวตัวแม่ก็เอ่ยสำทับมาอีกครั้งว่าเขาจะมาเห็นหัวอะไรแมวอย่างเราขนาดคนเป็นแม่แท้ๆเขายังไม่รู้ไม่เห็นคิดจะสมสู่กับแม่ของตนพระยาพานได้ฟังดังนั้นก็ตกใจเป็นอันมากจึงตั้งจิตอธิษฐานว่าหากมเหสีของพระยากงนั้นเป็นมารดาของเขาจริงๆขอให้พระนางมีน้ำนมไหลออกมาจากทรวงอกของนางและเมื่อพระยาพานได้พบกับพระมเหสีของพระยากงพระนางก็มีน้ำนมสีขาวบริสุทธิ์ไหลออกมาจากทรวงอกดังเช่นที่พระยาพานอธิษฐานเอาไว้
พระยาพานได้เห็นอย่างนั้นก็เข่าอ่อนทรุดลงพลางนึกกลด่าตัวเองที่ได้ทำบาปหนาฆ่าบิดาของตนเองเสียแล้วแถมยังคิดบัดสีถึงขั้นจะล่วงเกินผู้เป็นมารดาตัวเองจึงเข้าไปกราบขอขมาผู้เป็นมารดาและนึกหาคนผิดในเรื่องนี้พระยาพานได้กราบขอขมาลาโทษจากพระมารดาส่วนพระมารดาก็ได้ปลอบพระยาพานผู้เป็นลูกว่าหาใช่ความผิดของเขาไม่นางยกโทษให้แก่บุตรชายทว่าโทษของการฆ่าบิดาตนเองนั้นช่างใหญ่หลวงนักแม้ไม่มีผู้ใดเอาผิดได้เพราะพระยาพานคือผู้ชนะศึกทว่าความผิดนั้นก็จะเกาะกินใจของพระยาพานไปตลอดชั่วชีวิตและเมื่อเป็นเช่นนั้นพระยาพานก็นึกโกรธนางหอมขึ้นมาเพราะคิดว่าหากนางหอมได้บอกความจริงว่าไม่ได้เป็นแม่ของตนและเก็บตนมาเลี้ยงรวมถึงเล่ารายละเอียดว่าพบเจอเขาได้เช่นไรบางทีเขาอาจจะนึกสงสัยในชาติกำเนิดของตนและออกสืบสาวหาที่มาคงไม่กลายมาเป็นคนบาปฆ่าบิดาของตนเองดังเช่นวันนี้เมื่อพระยาพานคิดได้อย่างนั้นจึงรีบออกจากวังแล้วเดินทางไปหานางหอมเพื่อสอบถามถึงเรื่องราวในอดีตหลังจากที่ได้พูดคุยกับนางหอมแล้วนั้นนางหอมก็ได้เอ่ยขอโทษแต่พระยาพานยังคงเต็มไปด้วยโทสะจริตไม่ว่านางหอมจะพูดอะไรเขาก็มีแต่โมโหมากขึ้นจนกระทั่งพลั้งมือฆ่านางหอมเสียจนดับสิ้นชีวาณบริเวณที่เป็นโคกขี้เป็ดของยายหอมนั่นเองก่อนที่จะมารู้สึกเสียใจที่ตนได้ทำผิดซ้ำสองฆ่าผู้มีพระคุณได้ลงคอเมื่อเห็นศพของนางหอมนอนตายอยู่ตรงหน้าพระยาพานก็ได้สติทรุดกายลงร่ำไห้ด้วยความรู้สึกผิดที่ข้างศพของนางหอมนั่นเองความรู้สึกผิดและความเกรงกลัวในบาปหนักที่ตนได้กระทำต่อผู้มีพระคุณทำให้พระยาพานกินไม่ได้นอนไม่หลับจึงได้นำเรื่องนี้ไปปรึกษากับสมณเจ้าที่ตนเองนับถือหมายจะได้รับคำแนะนำว่าควรทำเช่นไรถึงจะทำให้รู้สึกดีขึ้นและบาปนั้นจะได้บรรเทาเบาบางลงพระยาพานได้รับคำแนะนำว่าให้สร้างเจดีย์ขึ้นเพื่อเป็นการไถ่บาปในเรื่องนี้แต่เจดีย์ที่สร้างนั้นจะต้องมีความสูงเท่ากับนกเขาบินเมื่อพระยาพานได้ฟังดังนั้นก็กลับมาออกคำสั่งให้เหล่าไพร่พลสร้างเจดีย์โดยสร้างเจดีย์ขึ้น2 องค์ด้วยกันเจดีย์องค์แรกนั้นคือพระยาพานได้สร้างขึ้นเพื่ออุทิศให้กับพระยากงผู้เป็นพ่อส่วนอีกเจดีย์หนึ่งก็สร้างให้กับนางหอมเหตุที่เรียกกันว่าพระประถมเจดีย์นั้นก็เพราะว่าประถมแปลว่าที่หนึ่งหรือที่แรกซึ่งพระยาพานตั้งใจให้พระประถมเจดีย์เป็นเจดีย์ที่สร้างให้แก่บิดาของตนส่วนเจดีย์ที่สร้างให้แก่นางหอมนั้นเรียกกันว่าพระประโทนเจดีย์นับแต่นั้นพระปฐมเจดีย์ก็ตั้งเด่นเป็นสง่าผ่านการเวลาเนิ่นนานมานับศตวรรษจวบจนถึงปัจจุบันซึ่งในปัจจุบันนี้องค์พระปฐมเจดีย์ถือเป็นสถานที่ที่ชาวพุทธนิยมกราบไหว้บูชาเพราะเป็นเจดีย์ที่สูงและใหญ่เป็นอันดับหนึ่งในประเทศไม่มีเจดีย์ที่ไหนเทียบเท่าส่วนพระประโทนเจดีย์นั้นแม้จะมีขนาดไม่ใหญ่เท่าแต่ก็ก่อสร้างด้วยศิลปะที่งดงามทว่าปัจจุบันตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ของสถานศึกษาคนจึงไม่ค่อยนิยมเข้าไปกราบไหว้นักส่วนเนินยายหอมหรือโคกยายหอมซึ่งเป็นบริเวณที่พระยาพานฆ่ายายหอมนั้นปัจจุบันก็เหลือเพียงซากกำแพงเตี้ยๆ